ห้องนิทานไทยบ้านเสนอนิยายเสียงสั้นตอนบ่วงรักทันมหาเศรษฐีเสียงรองเท้าส้นสูงราคาถูกกระทบพื้นหินอ่อนดังกึกกึกท่ามกลางความเงียบเชียบที่น่าอึดอัดของชั้นเพนท์เฮาส์รินรดายืนตัวสั่นเทาอยู่หน้าโต๊ะไม้โอ๊กตัวใหญ่ที่ดูน่าเกรงขามคาร์ลอสเลออนไม่ได้แม้แต่จะเงยหน้าขึ้นมองเธอเขาจดจ่ออยู่กับการเซ็นเอกสารพันล้านโดยท่าทีสงบนิ่งจนน่ากลัวก่อนจะหยิบเช็คใบหนึ่งขึ้นมาสะบัดเบาๆแล้วโยนมันลงบนพื้นทาบเท้าของเธอเก็บขึ้นมาสิรินรดานั่นคือค่าตัวเลขาส่วนตัวของเธอหรือถ้าจะให้เรียกให้ถูกตามสถานะที่พ่อเธอทำไว้มันคือค่าตัวนางบำเรอขัดดอกยังไงล่ะรินรดากำหมัดแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อน้ำตาแห่งความอัปยศคลอเบ้าแต่มันจะไหลออกมาตอนนี้ไม่ได้เด็ดขาดเธอรู้ดีว่าชีวิตของน้องชายที่กำลังป่วยหนักแขวนอยู่บนเส้นได้และมีเพียงเงินของซาตานตรงหน้าเท่านั้นที่จะยื้อลมหายใจนั้นไว้ได้เธอค่อยๆย่อตัวลงคุกเข่าต่อหน้าเขาแผ่นหลังที่เคยเหยียดตรงบัดนี้ต้องก้มต่ำเพื่อแลกกับความอยู่รอดมือที่สั่นเทาเอื้อมไปหยิบกระดาษแผ่นนั้นขณะที่คาร์ลอสเหยียดยิ้มมุมปากอย่างผู้ชนะคาร์ลอสลุกจากเก้าอี้หนังราคาแพงก้าวเท้าเข้าหาเธอช้าๆจนเงาของเขาทาบทับร่างของรินรดาจนมิดกลิ่นน้ำหอมไม้กฤษณาผสมกลิ่นบุหรี่จางๆที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังจะขาดใจตายคาร์ลอสใช้ปลายนิ้วเรียวยาวเชยคางเธอขึ้นมาสบตาทำไมสายตาแบบนี้หมายความว่ายังไงรังเกียจผัวในนามคนนี้มากนั้นหรอเขาบีบคางเธอแรงขึ้นจนผิวขาวนวลเริ่มปรากฏรอยแดงชัดเจนตอนที่พ่อเธอโกงเงินบริษัทฉันไป4,000 ล้านแล้วหนีไปกบดานทิ้งให้ลูกสาวรับกรรมไม่เห็นเธอจะทำหน้าหยิ่งแบบนี้เลยนี่นารินรดาพยายามเบือนหน้าหนีแต่แรงบีบนั้นกลับเพิ่มขึ้นจำใส่หัวที่ฉลาดของเธอไว้รินรดาในอาณาจักรเลออนทาวเวอร์แห่งนี้ฉันคือกฎหมายฉันคือเจ้าชีวิตและเธอก็เป็นได้แค่ของเล่นแก้แค้นที่ฉันจะบดขยี้เมื่อไหร่ก็ได้เขาปล่อยมืออย่างแรงจนหน้าเธอหันก่อนจะเดินกลับไปนั่งที่เดิมราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นวันแรกของการทำงานในฐานะเลขาคาร์ลอสจงใจเรียกหัวหน้าแผนกทุกคนเข้ามาประชุมในห้องทำงานส่วนตัวรินรดายืนอยู่ข้างกายเขาในชุดพนักงานที่เขาจงใจสั่งตัดให้สั้นและรัดรูปเกินงามเพื่อประจานให้คนอื่นเห็นว่าเธอเป็นได้แค่ไหนรินรดารองเท้าฉันเลอะฝุ่นนิดหน่อยนะช่วยทำความสะอาดให้ทีสิคำสั่งนั้นทำให้ทั้งห้องตกอยู่ในความเงียบพนักงานคนอื่นมองเธอด้วยสายตาเหยียดหยามและสงสัยรินรดารู้สึกเหมือนโดนตบหน้ากลางที่สาธารณะเธอสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมาแล้วคุกเข่าลงต่อหน้าเขาต่อหน้าสายตานับ10 คู่เธอใช้มือเช็ดรองเท้าหนังแฮนด์เมดราคาแพงอย่างประณีตความร้อนเผาลามไปทั่วใบหน้าคาร์ลอสมองภาพนั้นด้วยความสะใจลึกๆเขายิ่งเห็นเธออดทนยิ่งเห็นเธอนิ่งเฉยเขาก็ยิ่งอยากจะสรรหาวิธีที่เลวร้ายกว่านี้มาทำให้เธอแตกสลายและร้องขอความเมตตาจากเขาให้ได้ในค่ำคืนงานเลี้ยงการกุศลที่หรูหราที่สุดแห่งปีคาร์ลอสลากรินรดาไปในฐานะคู่ควงเขาบังคับให้เธอใส่ชุดราตรีสีแดงเพลิงที่เปิดโชว์แผ่นหลังเนียนละเอียดแต่ทว่าบนแผ่นหลังนั้นกลับมีรอยแผลเป็นจางๆจากไฟไหม้พาดผ่านแผลสวยดีนี่ได้มาตอนไหนล่ะตอนที่กำลังวิ่งหนีนี่ฉันไปซ่อนตัวอยู่ในสลัมเน่าๆนั่นหรือตอนที่พ่อเธอแกล้งตายเพื่อหนีความผิดเขาถามเสียงกระซิบข้างหูขณะที่มือโอบเอวเธอแน่นจนกระดูกแทบหักรินรดาไม่ได้โต้ตอบเธอเพียงแค่เชิดหน้าขึ้นมองสบตาพวกไฮโซที่ซุบซิบนินทาเธอด้วยความสงบนิ่งสายตาที่ว่างเปล่าของเธอทำให้คาร์ลอสรู้สึกแปลกใจและขัดใจอย่างบอกไม่ถูกมันเหมือนกับว่าเขากำลังกอดร่างที่ไร้วิญญาณยิ่งเขาพยายามทำให้เธอเจ็บเธอกลับยิ่งดูห่างไกลออกไปทุกทีจนเขาเผลอบีบไหล่เธอแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัวกลางดึกที่คฤหาสน์เลออนรินรดาแอบย่องเข้าไปในห้องทำงานของคาร์ลอสอย่างเงียบเชียบเธอต้องหาหลักฐานบางอย่างหลักฐานที่พ่อของเธอบอกก่อนตายว่าถูกใส่ความเรื่องยักยอกเงิน
เธอรื้อค้นลิ้นชักอย่างรวดเร็วจนกระทั่งเจอซองเอกสารสีน้ำตาลที่ซ่อนอยู่ชั้นในสุดแต่เมื่อเปิดออกเธอกลับพบภาพถ่ายครอบครัวของคาร์ลอสที่ถูกขีดค่าใบหน้าทุกคนด้วยสีแดงสุดจนดูน่าสยดสยองหาอะไรอยู่เมียรักเสียงเข้มที่คุ้นเคยดังขึ้นจากเงามืดตรงประตูคาร์ลอสยืนอยู่ตรงนั้นในชุดคลุมอาบน้ำสีดำสนิทแสงไฟจางๆจากโคมไฟบนโต๊ะทำให้ดวงตาของเขาดูแดงก่ำราวกับปีศาจเขาก้าวเข้ามาหาเธอช้าๆพร้อมรังสีความอำมหิตคิดจะขโมยข้อมูลไปขายให้ศัตรูฉันงั้นหรอหรือว่าความจริงแล้วเธอไม่ได้ใสซื่ออย่างที่ฉันคิดรินรดาถอยหนีจนติดโต๊ะทำงานเอกสารในมือสั่นระริกเธอรู้ดีว่าคืนนี้พายุอารมณ์ของเขากำลังจะถล่มลงมาที่เธออีกครั้งคาร์ลอสย่าง3 ขุมเข้ามาหาด้วยรอยยิ้มเหยียดหยามเขาคว้าเข้ามือรินรดาแล้วเหวี่ยงเธอลงบนเตียงกว้างอย่างไม่ใยดีความอดทนของฉันมันมีขีดจำกัดนะรินรดาเธอเข้ามาสอดแนมในห้องนี้เพื่อใครเพื่อไอ้พวกศัตรูที่คอยจ้องจะล้มบริษัทฉันหรือเพื่อสนองตัณหาความโลภของตัวเองรินรดาพยายามตะเกียกตะกายหนีแต่คาร์ลอสกลับคร่อมร่างเธอไว้แรงกดจากร่างกายกำยำทำให้เธอหายใจลำบากฉันไม่ได้ทำฉันแค่ต้องการความยุติธรรมให้พ่อเธอตะโกนใส่หน้าเขาด้วยความอัดอั้นแต่คาร์ลอสไม่ฟังเขาโน้มใบหน้าลงมาจูบเธออย่างรุนแรงและป่าเถื่อนมันไม่ใช่จูบที่โหยหาแต่เป็นจูบเพื่อพิพากษาและตีตราจองรินรดาดิ้นรนจนสุดแรงสู้แต่สุดท้ายเธอก็ต้องนิ่งไปน้ำตาอุ่นๆไหลอาบแก้มกระทบกับผิวของเขาคาร์ลอสชะงักไปครู่หนึ่งเมื่อสัมผัสได้ถึงความสั่นเทาที่ไม่ได้มาจากความกลัวแต่มาจากความแตกสลายฆ่าฉันเลยสิถ้ามันจะทำให้ความแค้นบ้าๆของคุณจบลงเธอพูดด้วยเสียงสั่นเครือที่บาดลึกเข้าไปในใจของมหาเศรษฐีหนุ่มเช้าวันต่อมาบรรยากาศในคฤหาสน์เลอออนเย็นเยียบยิ่งกว่าเก่ารินรดาพยายามทำตัวให้ปกติที่สุดแม้รอยช้ำที่ข้อมือจะย้ำเตือนถึงเรื่องเมื่อคืนคาร์ลอสเฝ้ามองเธอผ่านกล้องวงจรปิดในห้องทำงานเขาเห็นเธอแอบเก็บขนมปังยาและขวดน้ำใส่กระเป๋าผ้าใบเก่าๆอย่างรีบร้อนท่าทางลุกลี้ลุกลนนั้นทำให้ความระแวงในใจเขาปะทุขึ้นมาใหม่เธอจะเอาของพวกนี้ไปให้ใครชู้รักงั้นหรอเขาพึมพำจากตัวเองด้วยความโกรธจัดคาร์ลอสหยิบเครื่องติดตามขนาดเล็กที่พรางตาเป็นกระดุมแล้วสั่งให้ลูกน้องแอบเอาไปติดที่กระเป๋าของเธอทันทีที่เธอเผลอเขาวางแผนจะกระชากหน้ากากผู้หญิงที่ดูซื่อตรงคนนี้ให้ได้ฉันจะดูสิว่าภายใต้ใบหน้าที่ดูน่าสงสารเธอซ่อนความโสโครกอะไรไว้บ้างรินรดาเขาไม่มีทางรู้เลยว่าสิ่งที่เขากำลังจะไปพบจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลคาร์ลอสขับรถสปอร์ตสีดำสนิทสะกดรอยตามรินดามาจนถึงท้ายเมืองสภาพแวดล้อมที่นี่ทรุดโทรมจนเขาแทบไม่อยากจะเชื่อว่าจะมีคนอาศัยอยู่รินดาเดินหายเข้าไปในบ้านไม้ผุพังที่ดูเหมือนจะถล่มลงมาได้ทุกเมื่อคาร์ลอสลงจากรถแล้วแอบเดินตามไปที่หน้าต่างไม้เก่าๆเขาเห็นรินดากำลังคุกเข่าลงบนพื้นซีเมนต์เย็นๆแล้วโอบกอดเด็กชายตัวเล็กๆที่มีผ้าพันแผลปิดตาไว้แม่ครับทำไมวันนี้มาช้าจังผมมองไม่เห็นอะไรเลยมืดไปหมดเลยครับแม่เสียงเล็กๆที่สั่นเครือทำให้นายหัวใจน้ำแข็งอย่างคาร์ลอสถึงกับชะงักรินดากระชับกอดเด็กคนนั้นแน่นขึ้นอดทนนะลูกแม่อยู่ตรงนี้แล้วอีกนิดเดียวเราจะเก็บเงินได้พอผ่าตัดแล้วเราจะหนีไปจากที่นี่ไปในที่ที่มีแต่แสงสว่างนะลูกคาร์ลอสยืนยิ้นอยู่กลางเงามืดความแค้นที่เคยมีกลับถูกแทนที่ด้วยความสับสนและคำถามมากมายที่วนเวียนอยู่ในหัวท้องฟ้าที่เคยขมุกขมัวเริ่มโปรยปลายสายฝนลงมาอย่างหนักคาร์ลอสเดินดุ่มๆเข้าไปในบ้านไม้หลังนั้นรินรดาสะดุ้งสุดตัวเธอรีบเอาตัวบังเด็กชายไว้ด้วยสัญชาตญาณคุณมาที่นี่ได้ยังไงออกไปนะคาร์ลอสคว้าแขนเธอแล้วลากออกมากลางสายฝนที่โหมกระหน่ำเด็กคนนั้นเป็นใครเธอท้องกับใครรินรดา
นี่ใช่ไหมคือเหตุผลที่เธอต้องการเงินของฉันไปบำเรอชู้กับลูกรินรดาสะบัดตัวหลุดแล้วตบหน้าคาร์ลอสสุดแรงจนหน้าเขาหันคุณมันไม่มีหัวใจคุณมองเห็นแต่เงินและความแค้นจนตาบอดไปหมดแล้วคาร์ลอสคำรามด้วยความโมโหเขาคว้าเอวเธอเข้ามากระแทกอกจูบที่เต็มไปด้วยรสชาติขมปรากของหยาดฝนและแรงอารมณ์เกิดขึ้นอีกครั้งรินรดาทั้งทุบทั้งถีบแต่กลับถูกอ้อมแขนที่แกร่งดุจครีมเหล็กพันธนาการไว้แน่นในเมื่อเธอเป็นของฉันลูกของเธอก็ต้องเป็นทาสของฉันด้วยเขาประกาศกล้าวท่ามกลางเสียงฟ้าร้องหลังจากเหตุการณ์กลางสายฝนรินรดาถูกลากกลับมาที่คฤหาสน์และล้มป่วยลงด้วยไข้สูงเธอละเมอเพ้อพบคาร์ลอสด้วยความหวาดกลัวคาร์ลอสที่นั่งอยู่ข้างเตียงมองใบหน้าที่ซีดเซียวของเธอด้วยความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเขาไม่ได้อยากเห็นเธอทรมานแบบนี้เขาเอื้อมมือไปหยิบกระเป๋าผ้าใบของเธอเพื่อจะหาผ้าเช็ดหน้าแต่เขากลับพบไดอารี่เล่มเล็กที่เปียกชื้นเขาเปิดอ่านมันอย่างถือวิสาสะเนื้อหาในนั้นบรรยายถึงเหตุการณ์ไฟไหม้เมื่อ5 ปีก่อนวันที่เขาคิดว่าพ่อของรินรดาเผาบ้านเพื่อหนีหนี้และฆ่าครอบครัวเขาแต่ข้อความในไดอารี่กลับบอกเล่าถึงชายลึกลับสวมไอ้โม่งที่มาราดน้ำมันรอบบ้านของเธอและพ่อของเธอกำลังพยายามช่วยใครบางคนออกจากกองเพลิงคาร์ลอสมือสั่นเทานี่มันเรื่องอะไรกันแน่หรือว่าที่ผ่านมาฉันตกเป็นเครื่องมือของใครบางคนรินรดาลืมตาตื่นขึ้นมาในห้องนอนที่กว้างใหญ่จนน่าใจหายอาการไข้ยังทำให้เธอรุมแต่ภาพตรงหน้ากลับทำให้หน้าสยดสยองยิ่งกว่าคาร์ลอสนั่งอยู่บนเก้าอี้ปลายเตียงในมือของเขามีรูปถ่ายของเด็กชายคนนั้นรินรดาลนลานจะลุกขึ้นแต่กลับถูกเขากดไหล่ไว้ไม่ต้องตกใจไปน้องชายเธอปลอดภัยดีตอนนี้เขานอนพักอยู่ในห้องรับรองที่ตึกเล็กข้างๆนี่เองรินรดาตัวสั่นเทิมด้วยความโกรธคุณจับตัวเด็กบริสุทธิ์มาทำไมเขาไม่เกี่ยวอะไรด้วยคาร์ลอสเหยียดยิ้มเย็นชาเขาโน้มตัวลงมาใกล้จนปลายจมูกชนกันเกี่ยวสิในเมื่อเธอไม่มีปัญญาใช้หนี้4,000 ล้านวิธีเดียวที่เธอจะปกป้องน้องชายได้คือต้องจดทะเบียนสมรสกับฉันกลายมาเป็นเมียตีตราที่ไม่มีสิทธิ์ออกเสียงไม่มีสิทธิ์หนีและต้องปรนนิบัติฉันจนกว่าฉันจะพอใจถ้าเธอตกลงฉันจะส่งหมอที่ดีที่สุดไปรักษาน้องเธอแต่ทำไมเธอคงรู้ใช่ไหมว่าสลัมที่เธออยู่น่ะมันไฟไหม้ไหม้ขนาดไหนรินรดาหลับตาลงอย่างผู้แพ้หยดน้ำตาไหลอาบหมอนก่อนจะพยักหน้ายอมรับชะตากรรมหลังจากเซ็นใบสมรสทาสรินรดาถูกกักขังอยู่ในคฤหาสน์หรูที่เปรียบเสมือนคุกสีทองคาร์ลอสจัดห้องที่ดีที่สุดให้น้องชายของเธอมีพยาบาลดูแล24 ชั่วโมงแต่มันคือการจับตัวประกันที่แนบเนียนที่สุดเขาอนุญาตให้เธอไปเยี่ยมได้เพียงวันละ1 ชั่วโมงและห้ามบอกความจริงเรื่องสถานะของเธอทำหน้าที่เมียให้ดีอย่าให้ฉันต้องลงโทษเธอต่อหน้าน้องชายเขาสำทับเสียงเรียบคาร์ลอสแอบมองรินรดาที่กำลังป้อนข้าวให้เด็กน้อยผ่านบานประตูที่แง้มไว้หัวใจที่เคยแข็งกระด้างกลับรู้สึกวูบไหวเมื่อเห็นรอยยิ้มที่อ่อนโยนของเธอรอยยิ้มที่เขาไม่มีวันได้รับเขาจึงต้องทำลายมันด้วยการแกล้งเดินเข้าไปขัดจังหวะบังคับให้เธอออกมาปรนนิบัติเขาด้วยงานหนักในบ้านเพื่อระบายความหงุดหงิดที่เขากำลังเริ่มหลงรักเหยื่อของตัวเองโดยไม่รู้ตัวบรรยากาศในคฤหาสน์ตึงเครียดขึ้นเมื่ออาภพน้องชายของพ่อคาร์ลอสปรากฏตัวขึ้นโดยไม่บอกกล่าวเขามาพร้อมกับใบหน้าที่ยิ้มแย้มแต่ดวงตากลับเย็นเยียบคาร์ลอสนึกว่าหลานจัดการนางลูกสาวคนโกงนั่นไปแล้วเสียอีกทำไมถึงยังเลี้ยงมันไว้ในบ้านให้เสนียดล่ะคาร์ลอสยังไม่ทันตอบรินรดาที่กำลังเดินถือถาดน้ำชาเข้ามาก็ชะงักกึกเธอจ้องมองอาภพด้วยความรู้สึกชาหวาบไปทั้งตัวความทรงจำในคืนไฟไหม้ผุดขึ้นมาผู้ชายในไอโม่งที่จุดไฟเผาบ้านเธอมีนาฬิกาสีทองลายพิเศษที่ข้อมือและตอนนี้มันกำลังสวมอยู่ที่ข้อมือของอาภพรินรดามือสั่นจนถาดน้ำชาเกือบหล่น
อาภพมองเธอด้วยสายตามาดร้าย ระวังหน่อยสิแม่หนู เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน ความเงียบที่ปกคลุมห้องทำงานนั้น เต็มไปด้วยรังสีฆ่าฟัน ที่คาร์ลอสเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ เมื่ออาภพกลับไป รินรดารีบบุกเข้าไปหาคาร์ลอสในห้องทำงาน คาร์ลอส คุณต้องฟังฉัน อาของคุณ อาภพเขาคือคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมด เขาคือคนที่จุดไฟเผาบ้านฉันและครอบครัวคุณ คาร์ลอสหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่ง เขากวาดเอกสารบนโต๊ะลงพื้นจนดังโครม เลิกเล่นละครสักทีรินดา อาภพคือญาติคนเดียวที่เหลืออยู่ของฉัน เขาดูแลฉันมาตั้งแต่พ่อแม่ตาย เธอจะมาใช้วิธีเสี้ยมให้เราแตกกันเพื่อจะหนีไปงั้นเหรอ เขากระชากแขนเธอเข้าหาตัว บีบจนเธอต้องเนิ้วหน้า อย่าลามปามถึงผู้มีพระคุณของฉัน ถ้าเธอยังอยากเห็นน้องชายเธอมีอนาคต หุบปากเน่าๆของเธอซะ แล้วไปทำหน้าที่ในห้องนอนให้สมกับราคาเช็คที่ฉันจ่ายไป รินรดามองเขาด้วยสายตาตัดพ้อ วันหนึ่งที่คุณรู้ความจริง คุณจะเสียใจที่ทำกับฉันแบบนี้ ค่ำคืนนั้น คาร์ลอสกลับมาที่ห้องนอนด้วยอารมณ์ที่คุกรุ่น แต่เขากลับพบเพียงความว่างเปล่า เขาเดินออกไปที่ห้องนั่งเล่น เห็นรินรดาแอบทำอาหารโปรดที่เขาเคยเปรยว่าชอบทิ้งไว้บนโต๊ะ พร้อมโน้ตแผ่นเล็กๆว่า ทานตอนร้อนๆนะคะ คุณจะได้มีแรงด่าฉันต่อ ความรู้สึกผิดเริ่มเกาะกินใจเขาอย่างประหลาด เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมรินรดาถึงยังทำดีกับเขา ทั้งที่เขาทำร้ายเธอสารพัด ขณะที่เขากำลังจะตักอาหารเข้าปาก ลูกน้องคนสนิทก็เดินเข้ามารายงานเรื่องการสืบประวัติลับของอาพรตามที่เขาสั่งไว้ลึกๆ เจ้านายครับ ผมพบรายการโอนเงินแปลกๆจากบัญชีบริษัท ช่วงที่พ่อคุณรินรดาถูกกล่าวหาว่าโกง และเงินนั้นโอนเข้าบัญชีลับในต่างประเทศที่อาจจะเป็นของคุณอาพอปครับ คาร์ลอสชะงักไป มือที่ถือช้อนสั่นสะท้าน ความจริงที่น่ากลัวกำลังจะเปิดเผยออกมา คาร์ลอสนั่งนิ่งอยู่ในห้องทำงานที่มืดสลัว ในมือถือผลตรวจ DNA ที่เขาแอบสั่งให้ทำอย่างลับๆ หลังจากที่เริ่มสงสัยในที่มาของน้องชายรินรดา หัวใจของเขาเต้นรัวจนแทบจะทะลุอก เมื่อสายตาไล่ไปถึงบรรทัดสุดท้าย ผลการตรวจสอบมีความสัมพันธ์ทางสายเลือดในระดับพี่น้อง เขาทิ้งตัวลงพิงเก้าอี้อย่างหมดแรง เด็กชายตาบอดคนนั้นไม่ใช่ลูกชู้ ไม่ใช่แค่น้องชายของรินรดา แต่คือน้องชายแท้ๆของเขาที่ทุกคนคิดว่าตายไปแล้วในกองเพลงเมื่อ5 ปีก่อน รินรดาไม่ได้โกหก พ่อของเธอไม่ได้เผาบ้านเขา แต่พ่อของเธอต่างหากที่ฝ่ากองไฟเข้าไปช่วยน้องชายเขาออกมา จนตัวเองต้องถูกตราหน้าเป็นคนผิด ความจริงที่ถาโถมเข้ามาทำให้นายหัวน้ำแข็งอย่างคาร์ลอสถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความรู้สึกผิดที่ท่วมท้น คาร์ลอสบุกไปที่ห้องนอนของรินรดาในสภาพที่หัวใจสลาย เขาเห็นเธอนั่งเหม่อมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยสายตาที่ไร้จุดหมาย บอกความจริงมา ทำไมเธอต้องปกปิดเรื่องน้องชายฉัน เขาตะโกนถามด้วยเสียงสั่นเครือ รินรดาสะดุ้งโหง เธอระเบิดอารมณ์ออกมาเป็นครั้งแรก เพราะฉันกลัวไง กลัวว่าถ้าคุณรู้ คุณจะพรากเขาไปจากฉัน เหมือนที่คุณพรากทุกอย่างไปจากชีวิตฉัน เธอเดินเข้ามาชกอกเขาด้วยกำปั้นเล็กๆ พ่อฉันช่วยเขาไว้จนต้องแลกด้วยชีวิต บ้านฉันไฟไหม้เพราะอาของคุณสั่งฆ่าล้างครัว แต่คุณกลับเอาแต่ตราหน้าว่าพวกเราเป็นคนโกง คุณมันปีศาจคาร์ลอส คุณทำลายชีวิตคนที่ช่วยครอบครัวคุณไว้ คาร์ลอสไม่โต้ตอบ เขาปล่อยให้เธอทุบตีจนเธอเหนื่อยหอบและซบลงที่อกเขา ความเจ็บปวดจากการถูกตีเทียบไม่ได้เลยกับความเจ็บปวดที่เขารู้ว่าเขาทำร้ายผู้มีพระคุณของเขามาโดยตลอด คาร์ลอสพยายามจะโอบกอดรินรดาด้วยความรู้สึกผิด แต่เธอสะบัดตัวออกอย่างแรง สายตาของเธอตอนนี้ไม่มีแม้แต่ความกลัว มีเพียงความเกลียดชังที่ลึกสุดใจ อย่ามาแตะต้องตัวฉัน ความแค้นบ้าๆของคุณมันฆ่าพ่อฉันไปแล้ว และมันกำลังจะฆ่าฉันตายทั้งเป็น
คาร์ลอสคุกเข่าลงบนพื้นหินอ่อนต่อหน้าเธอมหาเศรษฐีผู้เย่อหยิ่งบัดนี้ยอมสยบแทบเท้าผู้หญิงที่เขาเคยเหยียดหยามฉันขอโทษรินรดาฉันมันตาบอดเองฉันจะทำทุกอย่างเพื่อชดใช้ให้เธอแต่รินรดาเพียงแค่ยิ้มสมเพชชดใช้เหรอคุณคืนชีวิตพ่อฉันมาได้ไหมคุณคืนดวงตาให้น้องชายคุณได้ไหมถ้าทำไม่ได้ก็อย่าพูดคำว่าชดใช้ให้ฉันได้ยินอีกเธอเดินจากไปทิ้งให้คาร์ลอสจมอยู่กับความมืดมิดในใจเพียงลำพังในขณะที่คาร์ลอสกำลังจมกองทุกข์อาภพที่รู้ตัวว่าความลับเรื่องยักยอกเงินและเหตุวางเพลิงเริ่มจะรั่วไหลก็ตัดสินใจลงมือขั้นเด็ดขาดเขาอาศัยจังหวะที่ลูกน้องของคาร์ลอสกำลังสับสนลอบเข้าไปลักพาตัวเด็กชายตาบอดออกจากตึกพยาบาลกลางดึกรินรดาที่มาหาน้องชายไม่เจอถึงกับกรีดร้องแทบขาดใจเธอรีบวิ่งไปหาคาร์ลอสน้องหายไปคาร์ลอสช่วยน้องด้วยคาร์ลอสตาเบิกว่างเขาเช็คกล้องวงจรปิดทันทีและเห็นรถของอาภพขับออกไปจากคฤหาสน์มันกล้าดียังไงมาแตะต้องคนของฉันคาร์ลอสหยิบปืนออกมาสายตาของเขากลับมาเหี้ยมเกรียมอีกครั้งแต่ครั้งนี้ความแค้นของเขาไม่ได้พุ่งไปที่รินรดาแต่มันพุ่งไปที่ปีศาจตัวจริงที่ซ่อนตัวอยู่ใต้คราบผู้ดีรินดาแอบหนีออกจากคฤหาสน์ไปตามคำขู่ของอาภพที่โทรมาหาเธอโดยตรงถ้าอยากให้ไอเด็กนี่รอดมาเจอกันที่โกดังเต่าท้ายท่าเรือมาคนเดียวไม่งั้นฉันจะฆ่ามันซะรินดาไปถึงโกดังในสภาพที่หวาดกลัวแต่เด็ดเดี่ยวเธอเห็นอาภพกำลังเล็งปืนไปที่น้องชายของเธอที่ถูกมัดอยู่บนเก้าอี้แกมันตัวขัดลาบเหมือนพ่อแกไม่มีผิดอาภพคำรามและกำลังจะลั่นไก่แต่ทันใดนั้นเสียงเบรกของรถสปอร์ตก็ดังสนั่นคาร์ลอสพุ่งรถทะลุประตูโกดังเข้ามาและกระโดดออกมารับกระสุนแทนรินดาที่วิ่งเข้าไปบังน้องชายปั้งกระสุนฝังเข้าที่ไหล่หนาของคาร์ลอสจนเลือดสาดกระจายไปทั่วผืนรินดาเบิกตากว้างคาร์ลอสเธอรีบเข้าไปประคองร่างของเขาที่ซุดลงท่ามกลางความโกลาหลคาร์ลอสนอนจมกองเลือดอยู่ที่พื้นแต่เขากลับกัดฟันยิ้มออกมาอย่างเยือกเย็นขณะมองไปที่อาภพที่กำลังลนลานคิดว่าผมโง่ถึงขนาดจะเดินเข้ามาตายเปล่าๆงั้นเหรอทันใดนั้นแสงไฟสปอตไลท์นับ10ดวงจากรถตำรวจก็สว่างวาบขึ้นล้อมรอบโกดังอาภพหน้าซีดเผือดคาร์ลอสฝืนกดรีโมทคอนโทรลในมือเสียงที่อาสารภาพเมื่อกี้ทั้งเรื่องวางเพลิงและเรื่องยักยอกเงินมันถูกถ่ายทอดสดลงบอร์ดบริหารบริษัทและส่งตรงถึงตำรวจเรียบร้อยแล้วอาภพคลั่งแค้นพยายามจะเหนี่ยวไกซ้ำแต่ตำรวจบกจู่โจมเข้ามาเสียก่อนรินรดารีบเข้าไปกอดน้องชายที่สั่นเทาไว้แน่นขณะที่คาร์ลอสมองภาพนั้นด้วยสายตาที่พร่ามัวลงเรื่อยๆรินฉันทำตามสัญญาแล้วนะเขาพึมพำก่อนจะหมดสติไปในอ้อมแขนของรินรดาที่เพิ่งรู้ตัวว่าเธอไม่ได้เกลียดเขามากพอจะเห็นเขาตายไปต่อหน้าข่าวการจับกุมอาภพเลออนกลายเป็นข่าวเช้าอันดับ1ของประเทศทรัพย์สินที่อาภพเคยโกงกินไปถูกคาร์ลอสสั่งอายัดและเทขายหุ้นทิ้งจนบริษัทในเครือของอาภพพังพินาศในชั่วข้ามคืนอาภพถูกจองจำในคุกไร้ซึ่งอำนาจและเงินทองที่เขาเคยคลั่งไคล้ในขณะเดียวกันรินรดายืนมองร่างของคาร์ลอสผ่านกระจกห้อง ICU เขาเสียเลือดมากและอาการยังโคม่าทำไมคุณต้องทำขนาดนี้คาร์ลอสเธอกระซิบถามร่างที่ไร้สติเธอพบว่าความโกรธแค้นที่สั่งสมมานานปีมันกลับจางหายไปเหลือเพียงความว่างเปล่าและความสับสนว่าเธอควรจะเดินต่ออย่างไรในฐานะภรรยาของคนที่ทำลายชีวิตเธอแต่ก็ช่วยชีวิตน้องชายเธอไว้เช่นกัน1 สัปดาห์ต่อมาคาร์ลอสฟื้นขึ้นมาในโรงพยาบาลหรูที่เขาเป็นเจ้าของเขาเห็นรินรดานั่งเฝ้าอยู่ที่โซฟาข้างเตียงแต่พอเขาสบตาเธอกลับหลบตาและลุกขึ้นเตรียมจะเดินออกไปรินอย่าเพิ่งไปเสียงของเขาแหบพร่าและสั่นเทาคาร์ลอสพยายามจะเอื้อมมือที่สั่นเทาไปจับมือเธอแต่รินรดาชักมือหนีอย่างนุ่มนวลแต่เด็ดขาดฉันอยู่เฝ้าคุณจนกว่าจะพ้นขีดอันตรายเพื่อตอบแทนที่คุณช่วยน้องชายฉันไว้เท่านั้นจริงๆค่ะคุณคาร์ลอส
คำว่าคุณที่ดูห่างเหินทำเอาหัวใจคนฟังเหมือนโดนมีดกรีดคาร์ลอสน้ำตาไหลพรากฉันรู้ว่าคำขอโทษมันไม่พอแต่ให้โอกาสฉันได้ชดใช้ในสิ่งที่พ่อแม่เธอควรได้รับจริงๆได้ไหมรินรดาไม่ตอบเธอเดินออกจากห้องไปทิ้งให้ความเงียบงันทำหน้าที่ลงโทษเขาแทนเธอคาร์ลอสเริ่มแผนการไถ่บาปทันทีที่ออกจากโรงพยาบาล เขาเซ็นเอกสารโอนกรรมสิทธิ์คฤหาสน์เก่าของตระกูลรินรดาที่เขาเคยซื้อไว้คืนให้เธอ และจัดตั้งกองทุนการกุศลในชื่อพ่อของรินรดาเพื่อช่วยเหลือเหยื่อจากเหตุไฟไหม้และคดีความที่ไม่เป็นธรรม เขาประกาศต่อสาธารณชนล้างมลทินให้พ่อของเธออย่างเป็นทางการ เขายอมทำทุกอย่างแม้กระทั่งการเป็นคนขับรถพาน้องชายของรินรดาไปหาหมอทุกอาทิตย์แม้รินรดาจะยังไม่ยอมพูดกับเขาเกิน3 คำแต่เขาก็ยังคงทำหน้าที่นั้นด้วยความเต็มใจผมไม่ได้ทำเพื่อซื้อตัวคุณรินแต่ผมทำเพราะวันคือสิ่งที่ผมควรทำตั้งแต่วันแรกที่เจอคุณเขาพูดขณะที่ส่งเธอเข้าบ้านไม้หลังเดิมที่เขาบูรณะให้ใหม่จนสวยงามรินดายื่นซองเอกสารสีน้ำตาลใบหนึ่งให้คาร์ลอสในเย็นวันหนึ่งมันคือใบหย่าที่เธอเซ็นชื่อไว้เรียบร้อยแล้วเราไม่ได้เริ่มจากความรักคาร์ลอสมันเริ่มจากความแค้นความเข้าใจผิดและน้ำตาตอนนี้ความจริงเปิดเผยแล้วน้องชายฉันปลอดภัยแล้วมลทินของพ่อฉันหายไปแล้วเราไม่มีเหตุผลต้องผูกมัดกันอีกคาร์ลอสมองใบหย่านั้นด้วยมือที่สั่นเทาเขารู้ดีว่าถ้าเขาเซ็นเขาจะเสียเธอไปตลอดกาลแต่ถ้าเขาไม่เซ็นเขาก็คือปีศาจที่กักขังเธอไว้ในกรงเหมือนเดิมถ้าการจากไปคือความสุขเดียวที่ผมจะให้คุณได้ผมจะทำเขาเซ็นชื่อลงบนใบหย่าช้าๆด้วยหยดน้ำตาที่หยดลงบนกระดาษรินดารับมันไปแล้วเดินจากไปโดยไม่หันหลังกลับมามองมหาเศรษฐีหนุ่มที่นั่งซุดลงบนพื้นอย่างหมดสภาพเสียงเข็มนาฬิกาที่เดินดังตึกในห้องทำงานอันกว้างขวางของเลอออนทาวเวอร์บัดนี้กลับฟังดูดังราวกับเสียงค้อนที่ทุบลงบนหัวใจของคาร์ลอสเขานั่งอยู่บนเก้าอี้หนังตัวเดิมที่เคยใช้เป็นบัลลังก์แห่งอำนาจเพื่อสั่งการและบทขยี้ชีวิตของรินรดาแต่ในวันนี้เขากลับรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียงนักโทษที่ถูกกักขังอยู่ในกรงทองที่เขาสร้างขึ้นมาเองสายตาของเขาหม่อมองไปที่พื้นหินอ่อนตรงจุดที่รินรดาเคยคุกเข่าเช็ดรองเท้าให้เขาด้วยหยดน้ำตาภาพเหล่านั้นย้อนกลับมาหลอกหลอนซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนภาพยนตร์ที่ไม่มีวันจบเขาจำได้ถึงแววตาที่สันระริกแต่แฝงด้วยความเด็ดเดี่ยวของเธอความเจ็บปวดที่เขาเคยยัดเยียดให้เธอมันกำลังสะท้อนกลับมาหาเขาเป็น100 เท่าพันทวีคาร์ลอสกลายเป็นคนบ้างานอย่างหนักเขาไม่ยอมกลับคฤหาสน์เพราะทุกมุมของบ้านมีแต่กลิ่นหอมจางๆของเธอที่ยังตกค้างอยู่เขาใช้เงินจำนวนมหาศาลจ้างนักสืบฝีมือดีที่สุดไม่ใช่เพื่อไปลักพาตัวเธอกลับมาแต่เพื่อสั่งให้รายงานกิจวัตรประจำวันของเธออย่างละเอียดวันนี้คุณรินรดาตื่นกี่โมงเธอทานข้าวเช้าหรือเปล่าวันนี้เธอยิ้มกี่ครั้งทุกข้อความที่รายงานกลับมาคือหล่อเลี้ยงชีวิตที่แห้งผากของเขาคาร์ลอสได้แต่กอดใบหย่าที่มีลายเซ็นของเธอไว้แนบเบาะในยามค่ำคืนความร่ำรวยและอำนาจที่เขาเคยภาคภูมิใจบัดนี้มันช่างไร้ค่าเมื่อไม่มีรินรดาอยู่ข้างกายเพื่อร่วมใช้มันภายในร้านเบเกอรี่เล็กๆที่อบอวลไปด้วยกลิ่นหอมของวานิลาและเนยสดรินรดากำลังตั้งอกตั้งใจนวดแป้งขนมปังอย่างประณีตโดยมีน้องนนท์น้องชายของเธอที่ตอนนี้สวมแว่นตากรองแสงนั่งอยู่ใกล้ๆหลังจากรับการผ่าตัดตาจนเริ่มมองเห็นโลกได้อีกครั้งแม้จะยังไม่ชัดเจน100%แต่นั่นคือปาฏิหาริย์ที่คาร์ลอสมอบให้พี่รินครับพี่คาร์ลอสเขาไม่ใช่คนเลวร้ายขนาดนั้นนะครับคำพูดของน้องชายทำให้รินรดาชะงักมือที่กำลังนวดแป้งเธอขมวดคิ้วแล้วถามเสียงเรียบว่าทำไมถึงคิดแบบนั้นนนท์จึงค่อยๆเล่าความลับที่รินรดาไม่เคยรู้คืนที่ผมนอนอยู่ที่โรงพยาบาลตอนที่พี่รินกลับไปพักพี่คาร์ลอสเขาแอบมานั่งข้างเตียงผมบ่อยๆครับผมแกล้งหลับแต่ผมได้ยินเสียงเขาร้องไห้เขาจับมือผมแล้วพูดเบาๆว่า
พี่ขอโทษนะนนท์ที่พี่ทำร้ายพี่สาวของนนท์พี่มันตาบอดเองพี่จะทำทุกอย่างให้พวกคุณมีความสุขแม้ว่าพี่จะต้องเจ็บปวดคนเดียวก็ตามรินรดานิ่งงันไปความรู้สึกหนักอึ้งในอกเริ่มสั่นคลอนเธอพยายามจะบอกตัวเองว่ามันเป็นเพียงการแสดงแต่น้ำเสียงที่สั่นเครือของน้องชายที่เล่าเรื่องนี้ทำให้เธอเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองความโกรธแค้นที่เคยเป็นกรอกกำบังหัวใจมาตลอดหลายปีเริ่มมีรอยร้าวเล็กๆปรากฏขึ้นเธอเริ่มนึกถึงวันที่เขาเอาตัวเข้ามารับกระสุนแทนเธอวันที่เขาคุกเข่าขอโทษเธอท่ามกลางสายตาคนนับร้อยหรือว่าปีศาจร้ายคนนั้นจะกลายเป็นมนุษย์ที่มีหัวใจขึ้นมาจริงๆแล้วร้านเบเกอรี่รินรดากำลังเป็นที่นิยมแต่ความสำเร็จมักมาพร้อมกับศัตรูเสมอคู่แข่งทางธุรกิจที่เสียผลประโยชน์ได้จ้างนักเลงเจ้าถิ่นมาป่วนร้านในช่วงบ่ายที่ลูกค้าเบาบางชายชะกัน3 คนบุกเข้ามาในร้านพร้อมไม้เบสบอลพวกมันเริ่มกวาดข้าวของบนชั้นวางลงพื้นจนแตกกระจายรินรดารีบดึงตัวน้องชายมาไว้ข้างหลังด้วยสัญชาตญาณพวกแกต้องการอะไรออกไปนะไม่งั้นฉันจะแจ้งตำรวจรินรดาตะโกนด้วยความกลัวแต่ยังพยายามทำใจดีสู้เสือนักเลงคนหนึ่งหัวเราะอย่างน่ารังเกียจแล้วง้างไม้จะทุบตู้กระจกเค้กราคาแพงตำรวจงั้นเหรอกว่าจะมาร้านแกก็พังหมดแล้วอีหนูทันใดนั้นเสียงเบรกของรถ SUV สีดำสนิทหลายคันดังสนั่นหน้าร้านประตูรถถูกเปิดออกพร้อมกับร่างสูงใหญ่ที่รินรดาจำได้แม่นคาร์ลอส เลออนก้าวลงจากรถด้วยสีหน้าที่เรียบเฉยแต่ดวงตากลับลุกโชนด้วยไฟโทสะเขาไม่ได้สั่งให้บอดี้การ์ดจัดการแต่เขากลับเดินดุ่มๆเข้าไปในร้านด้วยตัวเองเขาคว้านไม้เบสบอลที่กำลังจะฟาดลงมาด้วยมือเปล่าจนเลือดซึมออกมาจากง่ามนิ้วใครอนุญาตให้พวกแกมาแตะต้องร้านของเมียฉันคำประกาศกล้าวนั้นมาพร้อมกับหมัดหนักๆที่พุ่งเข้าใส่หน้าของนักเลงคนนั้นจนล้มคว่ำรินรดามองภาพมหาเศรษฐีพันล้านที่ยอมแลกเลือดแลกเนื้อเพื่อปกป้องร้านเล็กๆของเธอด้วยความรู้สึกที่บรรยายไม่ถูกการตะลุมบอลจบลงอย่างรวดเร็วบอดี้การ์ดของคาร์ลอสเข้ามาควบคุมสถานการณ์และลากพวกนักเลงออกไปส่งตำรวจคาร์ลอสยืนหอบหายใจอยู่กลางร้านที่พังพินาศเสื้อเชิ้ตสีขาวราคาแพงของเขาเปรอะเปื้อนไปด้วยฝุ่นและเลือดของตัวเองรินดาวิ่งเข้าไปหาเขาด้วยความตกใจคุณคาร์ลอสทำไมต้องทำถึงขนาดนี้คุณมีลูกน้องตั้งเยอะแยะคาร์ลอสหันมามองเธอแววตาที่เคยแข็งกร้าวบัดนี้เหลือเพียงความอ่อนโยนและโหยหาเพราะฉันอยากให้เธอเห็นว่ามือคู่นี้ที่เคยใช้ทำร้ายเธอต่อไปนี้มันจะมีไว้เพื่อปกป้องเธอเท่านั้นเขาพูดพร้อมกับฝืนยิ้มก่อนจะซุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้ไม้ที่ยังไม่พังรินดาเห็นแผลที่มือและรอยช้ำที่มุมปากของเขาแล้วหัวใจก็วูบไหวเธอรีบไปหยิบกล่องปฐมพยาบาลมาอย่างรวดเร็วขณะที่เธอค่อยๆบรรจงล้างแผลให้เขาความเงียบที่ปกคลุมคนทั้งสองกลับไม่ใช่อึดอัดเหมือนแต่ก่อนคาร์ลอสมองใบหน้าของรินดาที่อยู่ห่างกันเพียงไม่กี่คืบเขาไม่ได้พยายามจะล่วงเกินเธอเหมือนเมื่อก่อนรินฉันไม่ได้ขอให้เธอให้อภัยฉันตอนนี้หรอกนะฉันแค่ขอโอกาสให้ฉันได้เป็นลูกค้าประจำของร้านนี้ให้ฉันได้เห็นว่าเธอกับน้องมีความสุขดีแค่นั้นจริงๆน้ำเสียงที่จริงใจและดูเจียมตัวของเขาทำให้รินดาต้องก้มหน้าลงเพื่อซ่อนน้ำตาที่กำลังจะไหลหลังจากทำแผลเสร็จรินรดามองไปรอบๆร้านที่เสียหายพังยับเยินร้านพังหมดแล้วฉันจะเอาเงินที่ไหนมาซ่อมเธอพึมพำด้วยความท้อแท้คาร์ลอสคว้ามือเธอไว้แล้วบีบเบาๆไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นฉันจะจัดการทุกอย่างให้เองให้คนของฉันมาทำให้ดีกว่าเดิมภายในคืนเดียวเลยก็ได้แต่รินรดาสายหน้าไม่ค่ะคาร์ลอสฉันไม่อยากใช้เงินของคุณอีกแล้วคาร์ลอสคุกเข่าลงต่อหน้าเธอท่ามกลางเศษกระจกที่ยังเก็บไม่หมดรินรดาฟังฉันนะเงินพวกนี้มันไม่ใช่เงินของมหาเศรษฐีที่จองหองคนนั้นแต่มันคือเงินของสามีที่อยากจะไถ่โทษในสิ่งที่ทำพลาดไป
ถ้าเธอไม่ยอมรับในฐานะทุนซ่อมร้าน ก็ให้คิดว่ามันคือเงินค่าจ้าง ที่เธอต้องทนอยู่กับคนเลวๆอย่างฉันมาตลอด5 ปีก็ได้ เขาพูดพร้อมกับก้มหน้าลงจูบที่หลังมือของเธอเบาๆ น้ำตาของรินรดาไหลพรากออกมาในที่สุด เธอเห็นผู้ชายที่เคยเย่อหยิ่งที่สุดในโลก ยอมสยบแทบเท้าเธออย่างหมดรูป ลุกขึ้นเถอะค่ะคาร์ลอส เศษกระจกมันจะบาดเข่าคุณคำพูดที่เป็นห่วงเล็กๆนั้นทำให้คาร์ลอสเงยหน้าขึ้นด้วยความหวัง เธอเป็นห่วงฉันหรอรินรดาไม่ตอบ แต่เธอก็ไม่ได้ชักมือออก ฉันจะยอมให้คุณช่วย แต่มีข้อแม้ว่า คุณต้องเลิกใช้อำนาจบีบบังคับคนอื่น และต้องเริ่มเรียนรู้วิธีการจีบผู้หญิงแบบที่คนปกติเขาทำกัน คาร์ลอสยิ้มกว้างออกมาเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน ฉันจะจีบเธอทุกวันจนกว่าเธอจะยอมจดทะเบียนสมรสกับฉันอีกครั้ง ออนที่เคยหนาวเหน็บ บัดนี้กลับถูกเติมเต็มด้วยแสงไฟสีส้มอุ่น และการต้อนรับที่ต่างไปจากเดิม คาร์ลอส พรินรดากลับมาที่นี่อีกครั้ง ในฐานะแขกคนพิเศษ ไม่ใช่เฉลยขัดดอก เขาจัดดินเนอร์สุดหรูบนดาดฟ้าที่มองเห็นวิวโค้งน้ำเจ้าพระยาที่สวยที่สุด พื้นที่รอบบริเวณถูกโรยด้วยกลีบกุหลาบขาวที่รินรดาชอบ บรรยากาศเงียบสงบ มีเพียงเสียงดนตรีคลาสสิกเบาๆ ที่ขับกล่องคลอไปกับสายลม ริน ฉันขอบคุณจริงๆ ที่เคยยอมให้โอกาสคนโง่ๆอย่างฉันได้แก้ตัว คาร์ลอสพูด ขณะรินไวน์แดงราคาแพงลงในแก้ว แต่สายตาของเขาไม่ได้จดจ่อที่เล่าองศาดีเหล่านั้นเลย เขามองเพียงใบหน้าหวานที่ดูผ่อนคลายขึ้นของรินรดา ฉันไม่ได้ลืมเรื่องที่เกิดขึ้นหรอกนะคะคาร์ลอส แต่น้องนนท์บอกฉันว่า การกำความแค้นไว้ก็เหมือนการถือถ่านร้อนๆ มีแต่เราที่เจ็บเปล่าๆ รินรดาตอบพลางจิบไวน์ช้าๆ คาร์ลอสลุกจากเก้าอี้ เดินอ้อมมาด้านหลังแล้ววางมือลงบนบ่าของเธอเบาๆ ตั้งแต่วันที่เธอเดินจากไปพร้อมใบหย่า ฉันเหมือนตายทั้งเป็น ฉันรู้แล้วว่าเงินทองที่ฉันหามาทั้งชีวิต มันซื้อความสุขที่แท้จริงไม่ได้เลย ถ้าไม่มีเธอมานั่งทานข้าวอยู่ข้างๆแบบนี้ เขาโน้มตัวลงกระซิบข้างหูเธอด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความโหยหา รินรดาใจสั่นสะท้าน เธอสัมผัสได้ถึงความจริงใจที่สื่อออกมาผ่านน้ำเสียง และท่าทางที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงของเขา คืนนั้นจบลงด้วยการเดินจูงมือกันชมดาว ความสัมพันธ์ที่เคยพังทลาย เริ่มถูกถักทอขึ้นใหม่ด้วยความเข้าใจ เช้าวันต่อมาเป็นวันที่น้องนนท์จะได้เปิดผ้าพันแผลออกเป็นครั้งแรก หลังจากรับการรักษาระยะยาว คาร์ลอสและรินรดายืนลุ้นอยู่ข้างเตียงคนไข้ในโรงพยาบาลชั้นนำมหาเศรษฐีหนุ่มกำมือรินรดาไว้แน่นเพื่อให้กำลังใจ เมื่อคุณหมอค่อยๆแกะผ้าพันแผลออกทีละชั้น หัวใจของทุกคนในห้องแทบหยุดเต้น นนท์ค่อยๆลืมตาขึ้น กระพริบตาถี่ๆเพื่อปรับแสง พี่รินใช่ไหมครับ พี่รินสวยเหมือนที่ผมฝันไว้เลย รินรดาร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ เธอโผล่เข้ากอดน้องชายแน่น นนท์หันไปมองชายหนุ่มร่างสูงที่ยืนอยู่ข้างๆ แล้วนั่นพี่คาร์ลอสใช่ไหมครับ คาร์ลอสยิ้มกว้าง แววตาของเขาดูอ่อนโยนจนไม่เหลือคราบมหาเศรษฐีจอมโหด ใช่แล้วนนท์พี่เอง พี่ขอโทษสำหรับทุกอย่างนะ นนท์ยิ้มตอบและยื่นมือไปจับมือคาร์ลอส ขอบคุณพี่มากนะครับที่ทำให้ผมได้มองเห็นหน้าพี่สาวอีกครั้ง ภาพความซาบซึ้งนั้นถูกช่างภาพที่คาร์ลอสจ้างมาบันทึกไว้ทุกช็อต ไม่ใช่เพื่อการโฆษณา แต่เพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานความสุขของครอบครัวที่เขาเกือบจะทำลายด้วยมือตัวเอง คาร์ลอสกระซิบบอกรินรดาว่าเขาเตรียมเซอร์ไพรส์ใหญ่ไว้อีกอย่างหนึ่ง ซึ่งจะทำให้ทุกคนที่เคยดูถูกเธอต้องหุบปากไปตลอดกาล ความสะใจที่แท้จริงไม่ใช่การฆ่าใครให้ตายริน แต่คือการยืนอยู่บนจุดที่สูงที่สุดด้วยความสง่างาม จนศัตรูไม่กล้าแม้แต่จะเงยหน้ามอง ในขณะที่ครอบครัวเลอออนกำลังมีความสุข
อาภพกลับต้องเผชิญกับนรกบนดิน ภายในห้องขังที่แคบและชื้นแฉะ อดีตมหาเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่นั่งกอดเข่าอยู่มุมห้อง ทรัพย์สินทั้งหมดของเขาถูกคาร์ลอสยึดคืน และนำไปบริจาคเข้ามูลนิธิผู้ประสบภัยจากการถูกโกงจนหมดสิ้น ชื่อเสียงของอาภพถูกขุดคุ้ยและประจานผ่านสื่อทุกช่องทาง ไม่เหลือมิตรแท้แม้แต่คนเดียวที่เหลียวแล คาร์ลอส แกมันไอ้หวานนอกกตัญญูปล่อยฉันออกไป อาภพตะโกนก้องห้องขังจนเสียงแหบพร่า แต่ไม่มีใครตอบกลับมา นอกจากเสียงหัวเราะเยาะของนักเลงในคุกที่จ้องจะเล่นงานเขาเพื่อแย่งชิงอาหาร คาร์ลอสแวะมาเยี่ยมอาภพเป็นครั้งสุดท้าย เขาเพียงแค่ยืนมองผ่านซี่กรงเหล็กด้วยสายตาที่ว่างเปล่า อาไม่ได้แพ้ผมหรอกครับ แต่อาแพ้ความโลภของตัวเอง ผมไม่ได้ฆ่าอาหรอกนะ แต่ผมจะให้อามีชีวิตอยู่เพื่อเห็นความสำเร็จของผมกับรินรดา ผ่านทีวีเก่าๆในห้องขังนี้ไปจนตายคำพูดของคาร์ลอสเหมือนเข็มที่แทงทะลุหัวใจของอาภพเขาต้องทนเห็นคนที่เขาเกลียดชังครองรักกันอย่างมีความสุข ขณะที่ตัวเองต้องเน่าตายในคุก โดยไม่มีแม้แต่คนจะไปรับศพ คาร์ลอสเดินออกจากคุกมาด้วยความรู้สึกเบาสบาย เหมือนยกภูเขาออกจากอก บัญชีแค้นนี้ถูกปิดลงอย่างสมบูรณ์ และสะใจที่สุด เท่าที่กฎหมายและอำนาจเงินจะพึงทำได้ คาร์ลอสพารินรดามาที่ยอดตึกเลออนทาวเวอร์อีกครั้ง จุดเดียวกับที่พวกเขาเจอกันครั้งแรกในฐานะศัตรูและเจ้านายกับทาส แต่ครั้งนี้ตึกทั้งตึกถูกประดับด้วยไฟ LED เป็นรูปดอกมะลิและชื่อของรินรดา คาร์ลอสคุกเข่าลงต่อหน้าเธอท่ามกลางพนักงานนับร้อยคนที่มายืนเป็นพยาน รินรดา ตึกนี้เคยเป็นที่ที่ฉันทำร้ายเธอ แต่ตั้งแต่วันนี้ไป ฉันอยากให้มันเป็นอนุสาวรีย์แห่งความรักของเรา เขาสวมกล่องกำมะหยี่สีแดงออก ภายในมีแหวนเพชรน้ำหนึ่งที่น้ำหนักกะรัตเท่ากับจำนวนวันที่รินรดาต้องทนทุกข์อยู่กับเขา แต่งงานกับฉันอีกครั้งนะ ครั้งนี้ไม่ใช่การจดทะเบียนสมรสทาส แต่เป็นการจดทะเบียนสมรสที่ฉันจะยกตำแหน่งประธานบริษัท และทุกอย่างที่ฉันมีให้เธอเป็นคนดูแลแต่เพียงผู้เดียว ส่วนฉันขอเป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่งที่คอยรักและดูแลเธอไปจนวันตายก็พอ รินรดาน้ำตาคลอเบ้า เธอเห็นผู้ชายที่เคยเย่อหยิ่งและเย็นชาที่สุด บัดนี้ยอมสยบแทบเท้าเธออย่างหมดรูปและเต็มใจ รินตกลงค่ะคาร์ลอส แต่คุณต้องสัญญานะ ว่าถ้าคุณดื้อหรือทำตัวไม่ดีอีก รินจะไล่คุณออกจากตำแหน่งประธานบริษัททันที คาร์ลอสหัวเราะทั้งน้ำตาและสวมแหวนให้เธอท่ามกลางเสียงปรบมือดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วท้องฟ้าเมืองกรุง 1 ปีผ่านไปในคฤหาสน์เลอออนที่เคยเงียบเหงา บัดนี้กลับเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของเด็กๆ รินดาดาในชุดคลุมท้องอ่อนๆ นั่งตรวจเอกสารบริหารบริษัทอยู่ที่ริมสระว่ายน้ำ โดยมีน้องนนท์ที่มองเห็นชัดเจน100%แล้ว นั่งอ่านหนังสืออยู่ใกล้ๆ ส่วนมหาเศรษฐีหนุ่มผู้ทรงอิทธิพลอย่างคาร์ลอส บัดนี้กำลังใส่ผ้ากันเปื้อน ยืนปอกผลไม้และชงนมให้เมียอย่างขยันขันแข็ง รินครับทานน้ำส้มหน่อยนะ ลูกในท้องจะได้แข็งแรง คาร์ลอสเดินเข้ามาประคองรินรดาอย่างทนุถนอม ใครจะเชื่อว่า ภาพของสิงร้ายที่เคยคำรามใส่ลูกน้องในห้องประชุม บัดนี้จะกลายเป็นแมวเชื่องๆที่ทำตามคำสั่งเมียทุกอย่าง รินรดายิ้มอย่างมีความสุข เธอไม่ได้เป็นแค่เลขาหรือนางบำเรออีกต่อไป แต่เธอคือเจ้าของชีวิตของคาร์ลอสเลอออนอย่างสมบูรณ์แบบพล็อตเรื่องจบลงด้วยภาพของคาร์ลอสที่อุ้มน้องนนท์ขึ้นบ่าพาวิ่งเล่นในสวน ขณะที่รินรดายืนมองด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความรัก ความแค้นที่เคยเผาไหม้ถูกดับลงด้วยหยาดน้ำตาและความดีงาม บ่วงรักที่เคยเป็นทันทรมานได้กลายเป็นสายใยที่ผูกพันหัวใจของคนทั้งสองไว้ชั่วนิรันดร์จบลงอย่างสมบูรณ์แบบและสะใจแก่ผู้ที่รอคอยความยุติธรรมมาตลอดชีวิต ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังการเดินทางของบ่วงรักท่านมหาเศรษฐี
ฝากกดติดตามบวกเปิดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกวันจันทร์และวันพฤหัสบดีนะคะ